Salmon Podcast มันสดอร่อยWorldwide Podcast โลกทั้งใบให้วายอย่างเดียวยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Worldwide โลกทั้งใบให้วายอย่างเดียวค่ะเข้าสู่บรรยากาศเทปสิ้นปีเนาะของเราแต่เป็นเทปสิ้นปีที่จะไม่เชิญนักแสดงค่ายนี้มาก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นปณิธานเราดีกว่าปณิธานทองคำขาวเลยเรียกว่า The Sim ใช่ว่าในปีนี้เราอยากได้นักแสดงค่ายนี้มาออกหน่อยสัก1คนแต่ครั้งเนี้ยเราได้ถึง2คนใช่แล้วเป็นซีรีส์ที่เขาแสดงในปีนี้ด้วยใช่แล้วก็กระแสดีด้วยอ่ะอวยไม่หยุดเราขอต้อนรับเลยแล้วกันณนนท์กรภาและอมภวาจาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยกั้นยิ้มไม่ไหวแล้วเอาจริงเราอ่ะมีคำถามเราเรียกว่าคำถามค้างคาใจของ Bad Buddy The Series ก็คือแค่เพื่อนขับเพื่อนอย่างแรกเลยคือตอนแรกอ่ะของโอมอ่ะอันนี้ของโอมก่อนของโอมอ่ะบอกว่าจะไม่เล่นซีรีส์ช่องนี้แต่กลับตอบรับโดยไวว่าเล่นเรื่องเนี้ยพอณนนท์จริงๆมันก็ไม่เชิงว่าจะไม่เล่นเลยแต่ว่ามันเหมือนแบบว่ามันเป็นรูปแบบของงานที่เราทำมาตลอดอะไรเงี้ยที่ผ่านมาผมก็เล่นแต่แบบแนววายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าอยากเล่นอะไรที่มันแปลกใหม่บ้างพอจะมีโอกาสจะได้เล่นเรื่องเนี้ยก็เห็นว่าได้ดูตัวบทนิดนึงได้ฟังเรื่องพล็อตย่อคร่าวๆได้รู้ว่าได้เล่นกับณนนท์ทำงานกับทีมเชงเม้งอีกก็เลยรู้สึกว่าอยากเล่นแค่นั้นเลยแต่ส่วนของณนนท์เองเนาะเนยพูดไว้ในเซฟเฮาส์ที่ขอเมนชั่นในเซฟเฮาส์บอกว่าทุกตัวเนี่ยต้องเล่นแล้วเอาออกสระยะแต่ก่อนหน้าที่ผมเนี่ยมีปัญหาก่อนที่ผมจะเล่นแค่เพื่อนเนี่ยผมมีปัญหาว่าผมลืมตัวตนใช่ครับว่าตัวผมเองเป็นใครใช่แล้วตัดจบด้วยการมีคนยุงกัดแล้วก็ที่ค้างคามากไว้ณนนท์พี่เลยบอกว่าตอนนั้นน่ะรู้สึกอะไรทำไมตัวเองถึงรู้สึกแบบนั้นแล้วดึงความเป็นตัวเองกลับมาได้ยังไงผมย้อนกลับไปตั้งแต่เรียกว่าเรื่องแรกที่ผมเรียกว่าอินกับการแสดงจริงๆคือเรื่อง My Day Loser แล้วก่อนนั้นไอ้รุ่นพี่ปาวานแล้วเป็นโง่อะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนเราก็แค่สนุกในการทำงานแต่เรายังไม่ได้อินกับคำว่านักแสดงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอ My Day Loser อย่างเงี้ยพอพี่ภูมิกับพี่แก้วฉัตรแก้วสุศิวะอย่างเงี้ยครับก็แบบเหมือนพาเราไปเจออะไรใหม่ๆในด้านตัวละครในด้านคำว่าการแสดงอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบรักการแสดงมากๆไปเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็เหมือนเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องแรกที่เราแบบเราให้ใจกับมันทุกอย่างอะไรเงี้ยเราเปลี่ยนคาแรคเตอร์เราตัวตนเราเปลี่ยนmindset เราถ้าเป็นแบบพวกอเมริกาอาจจะได้ยินคำว่าเมธอดอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นทำนองนั้นแต่ผมก็ยังไม่กล้าใช้กับตัวเองขนาดนั้นนะเพราะผมมีเวลากับงานนึงน้อยมากที่จะเมธอดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำเท่าที่ผมทำได้แล้วคราวเนี้ยมันเหมือนแบบคือเรื่อง My Day Loser มันเป็นเรื่องที่เป็น loser ไม่มีความมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้ผมเป็นคนแบบเป็นเด็กทั่วไปเลยเด็กผู้ชายเหี้ยวแบบเซลล์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังจากเรื่องนั้นน่ะมันก็เห็นได้ชัดว่าเราแบบเริ่มไม่เซลล์ในตัวเองเริ่มตีออกห่างจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยจนเราก็แบบเรียกว่าอะไรอาการมันก็ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือพอช่วงนั้นมันหายไปพอเรากลับมาทำงานมันก็ปกติมันก็ปกติที่ว่าเราไม่ได้โฟกัสเรื่องอาการอะไรของเราตรงนี้แล้วพอมากิฟเต็ดพอมาแบ็คลิสต์ทุกเรื่องเราก็จะใช้วิธีเดิมว่าเราอินไปกับมันเราจมไปกับมันเราเปลี่ยนทัศนคติเราเปลี่ยนบุคลิกภาพของเราให้เป็นเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบเราคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ mindset เราในช่วงนั้นมันก็จะคล้ายกับอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นกิฟเต็ดช่วงนั้นเรารู้สึกว่าเราก็รู้สึกกับอะไรหลายๆอย่างในโรงเรียนไม่รู้ว่าที่แบบเอ้ยอย่างนี้มันไม่ถูกอ่ะครูทำกับเราอย่างนี้มันไม่ถูกอ่ะหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราเห็นมันไม่ถูกแล้วเราอยากจะเปลี่ยนมันอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบหรือว่าเรียกว่าอะไรแบ็คลิสต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ถามโอมได้โอมรู้สึกโอมเป็นคนที่เห็นได้ชัดว่าช่วงที่ไม่มีอะไรกับช่วงที่เป็นทัฟฟิกเป็นยังไงใช่ครับก็คือดุอ่ะช่วงนั้นก็จะดุทำตัวเป็นจ่าฝูงตลอดเวลาทำตัวแบบห้าวทำตัวแบบทัฟฟิกแบบหัวหน้าแก๊งอะไรเงี้ยในชีวิตจริงด้วยอะไรอย่างเงี้ยดูกล้าวประมาณนึงใช่ดูแบบดูก้าวร้าวอ่ะคือก็ตามคาแรคเตอร์อะไรอย่างเงี้ยขวางโลกอะไรเงี้ยใช่แล้วพอช่วงนั้นมันเป็นช่วงจำไม่ได้ว่าเรื่องไหนผมเลยตัดสินใจไปหาจิตแพทย์เพราะว่าเหมือนผมนอนไม่หลับนอนไม่หลับเลยอะไรอย่างเงี้ยนอนแบบไม่หลับนอนแบบ
7 โมงเช้า11 โมงนอนเวลาเสียมากๆอ่ะคือแบบเข้าใจไม่ใช่รูทีนในการนอนไม่ใช่รูทีนในการนอนอะไรอย่างเงี้ยหมอเราไปหาหมอเราตัดสินใจไปหาหมอว่าหมอบอกว่าเราเป็นโรคนอนไม่หลับกับพ่วงด้วยภาวะซึมเศร้าดีฟอยู่นะดีฟระดับหนึ่งอะไรเงี้ยคือเรากับการว่าเหมือนผมเคยคุยกับแม่ว่านักแสดงมันคือการขายวิญญาณซึ่งเราเหมือนเราขายวิญญาณไปเลยว่าโอเคเรื่องนี้เราจะเป็นอันนี้นะเราจะเป็นคนนี้เราจะเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าถามว่ากลับมาได้ยังไงผมว่ามันคือมันหาโฟกัสให้ตัวเองอ่ะคือเหมือนช่วงที่มันเป็นอย่างนั้นคือมันไม่มีงานไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเคว้งเราก็จะแบบเราไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตนะช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยพอมีงานเข้ามาเราก็โฟกัสว่าเราจะทำงานนี้ให้ดีเราจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างงี้ก็ดีขึ้นเคว้งเพราะโควิดด้วยแล้วช่วงโควิดคือช่วงเบิร์นเอาท์เลยอ่ะช่วงเบิร์นเอาท์กับตัวเองหลายๆอย่างเลยอ่ะใช่เราก็เบิร์นเอาท์เหมือนกันค่ะเป็นน่าจะเป็นทุกคนผมว่าทุกคนน่ะยกเว้นไอเนี่ยมันออกกำลังกายวิ่งหน้าหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขามีเป้าหมายแต่เหมือนแบบพอผมอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีเป้าหมายในที่มันชัดเจนขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วเป้าหมายเรามันคือเป้าหมายที่แบบพึ่งปัจจัยแวดล้อมเยอะระดับนึงอะไรเงี้ยแต่เป้าหมายของโอมคืออยู่กับตัวเองเพราะว่าจริงๆมันเหมือนแบบพอมันไม่มีรอบข้างให้เราพึ่งสถานการณ์มันบีบบังคับให้เราต้องอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้เราก็แค่เปลี่ยนโฟกัสตัวเองมาอยู่กับตัวเองแล้วก็ดูว่าอะไรที่เราสามารถทำได้ในช่วงสถานการณ์ตรงนี้เราก็แค่ทำมันออกไปให้ดีขึ้นแค่เปลี่ยนโฟกัสมาแล้วก็ให้โฟกัสที่เราพอจะทำได้มันชัดเจนขึ้นใช่แต่โอมอ่ะเท่าที่รู้จักกันมาโอมมันจะเป็นคนที่แบบมีความสุขในแบบนี้อยู่แล้วอ่ะมีความสุขในชีวิตที่เรียบง่ายของมันในการทำงานของมันในการแบบในการมีความสุขแค่เนี้ยของมันกับการแบบไปฟิตเนสแล้วแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยถอดเสื้อมาแล้วมันมั่นใจในหุ่นตัวเองอะไรเงี้ยหรือว่าแบบมันได้หุ่นในแบบที่มันต้องการอะไรเงี้ยมันจะเป็นคนที่มันแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมจะเป็นคนที่แบบทะเยอทะยานอ่ะจะเป็นคนที่ทะเยอทะยานกับบางอย่างเสมออะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบช่วงโควิดก็เลยเป็นช่วงที่เบิร์นเอาท์จัดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแทบจะไม่ได้ทำอะไรตื่นมากินข้าวนอนตื่นมากินข้าวนอนแล้วกินมื้อเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบช่วงโควิดก็เลยพอตัวใช่ตอนแรกกำลังจะถามเลยว่าแบบตอนช่วงโควิดคือณนนท์ทำอะไรได้ละวนลูปไปเรื่อยๆอย่างงี้เนาะคือเราตื่นมาแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะทำไปเพื่ออะไรในเมื่อมันไม่มีอะไรที่มันรองรับได้เลยว่าเราจะได้กลับไปทำในสิ่งที่เราเคยทำมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันช่วงครึ่งปีเลยนะตอนนั้นคือไปครึ่งปีเหมือนกันแล้วแบบติดโควิดด้วยติดโควิดด้วยไงอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้แต่พี่ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะกับอีกอันนึงที่พี่สงสัยมากคือตัวของณนนท์และตัวของโอมอ่ะมองพัดกับมองตัวของปราณยังไงเพราะว่าตอนคุยพี่ขออ้างเซฟเฮานะเพราะเซฟเฮาอ่ะเซฟเฮาคือสิ่งที่มันใกล้ที่สุดละเซฟเฮาคือพูดบ่อยมากว่าตอนก่อนเล่นน่ะตัวของโอมเองอ่ะสังเกตว่าณนนท์อ่ะยังเข้าไม่ถึงบทปราณเลยจริงๆมันไม่เชิงแบบว่าเข้าไม่ถึงแต่คือมันไม่ล้างตัวเก่าออกมันมีกำแพงบางอย่างที่ทำให้ตัวณนนท์ไปไม่ถึงบทปราณแบบว่าคือณนนท์เข้าใจแหละว่าปราณคืออะไรปราณเป็นยังไงแต่ว่าในทางปฏิบัติอ่ะมันไปไม่ถึงนึกออกปะมันง่ายๆก็คือยังไม่ได้เปิดใจกับโอมขนาดนั้นไม่ได้เปิดใจทั้งกับโอมทั้งกับปาทั้งกับพัดหรืออะไรก็แล้วแต่กับพี่ออฟหรือกับทีมงานหรือกับตัวบทเองหรือกับหรือกระทั่งกับตัวละครเองที่เราต้องทำงานมีกำแพงอยู่ใช่ๆมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราเป็นกำแพงที่เราแบบเรายังกล้ากลัวในการกระโจนลงไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือณนนท์ไม่เคยรับแนวนี้มาก่อนหรือเปล่าผมว่าใช่เพราะว่าตอนนั้นน่ะจำได้ป่ะวันแถลงข่าวคือไหนๆก็ไหนๆแล้วเล่าให้ฟังนิดนึงคือวันแถลงข่าวอ่ะผมกับณนนท์ทั้งคู่ดีใจและตื่นเต้นมากเป็นความรู้สึกบวกหมดเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังเวทีก่อนที่จะขึ้นเวทีณนนท์ยืนตัวสั่นยืนแบบสั่นเลยสั่นแบบต้องการคนกอดต้องการที่พึ่งพิงต้องการปลอบประโลมใช่คือไม่ได้แบบงองแงไม่ได้ฟีลแบบว่าไม่เอาไม่ทำแต่ว่าเป็นฟีลแบบไม่เคยทำในสิ่งนี้แล้วมันกำลังจะออกไปสู่หน้าสาธารณชนก็เลยขึ้นไปด้วยถ้าไปดูย้อนดูเทปนะล่าสุดก็เพิ่งไปดูมาก็จะเห็นอาการแบบประมาณสั่นๆประมาหน่อยที่แบบดีใจแหละแต่ว่านั่นแหละกลัวติดอะไรบางอย่างแล้วหลังจากนั้นพอลงจากเวทีณนนท์ก็เหมือนวูบไปทีนึงหมายถึงว่าไอ้วูบในที่นี้คือเหมือนสับสนเหมือนแบบ
เฮ้ยมันประมวลมันคือความรู้สึกอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นกับไม่รู้ว่าบวกหรือลบใช่ไม่รู้ว่าฟีดแบ็กคืออะไรยังไงหรือว่าตัวนนท์เองอ่ะกำลังรู้สึกอะไรอยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นคือก็มีเรื่องอื่นแถลงข่าวแต่โอมกับนนท์คือไปนั่งคุยกันในห้องเสื้อผ้าเงียบๆประมาณชั่วโมงนึงหลังจากที่ลงจากเวทีเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่มีใครรู้ใช่ขอบคุณมากที่มาเล่าที่นี่นะขอบคุณแต่ไม่ได้ฟีลแบบว่าเรื่องลบนะเข้าใจแต่แค่มีความลังเลไม่แน่ใจอะไรสักอย่างแค่เราจะถามนนท์ว่ากำลังเป็นอะไรกำลังรู้สึกอะไรบอกเรานะเดี๋ยวเราตรงไหนที่เราเข้าใจตรงไหนที่เราพอจะเก็ตเดี๋ยวเราจะลองช่วยเราจะลองอธิบายให้ฟังมากขึ้นว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้นะจากประสบการณ์เราอะไรเงี้ยซึ่งมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบสมมติว่าผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นอยู่แต่ผมกลัวอยู่โอมันจะเป็นคนที่แบบมาคอให้ว่าไม่มึงแค่ไม่เคยเจอแล้วมันจะแค่บอกว่าสิ่งที่มันเคยเจอมาด้วยประสบการณ์ของมันมันจะมาบอกว่ามันมีอะไรบ้างที่เราต้องเจออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เอาจริงๆเราก็ดูจากคนนอกแหละที่แบบว่าดูจากสายตาข้างนอกไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราจะเจออะไรบ้างวะเราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยใช่โอเคกับอีกอันนึงในการเข้าบทบาทเนาะในการเวิร์กช็อปอันเนี้ยพี่ค่อนข้างสงสัยตัวละครของณนนท์เองพี่ว่ามันมีความเป็นโรค OCD ใช่ครับคือมีความย้ำคิดย้ำทำประมาณนึงอยู่แบบตะเกียบต้องเท่ากันสีต้องเรียงติดกันหรือแบบมีกิจวัตรที่ต้องเป๊ะของมันอะไรเงี้ยพี่เลยอยากรู้ว่ามีการทำกันบ้านหรือการเรียนรู้โลกนี้ยังไงหรือความเป็น OCD ยังไงตอบเขาไปสิว่าเรียนรู้จากไอโอมอุ้ยไม่เลยไม่เลยไม่คือกูไม่ได้ไปอยู่กับมึงไงถ้าสมมติว่ากูไปใช้ชีวิตอยู่กับมึงอย่างเงี้ยความ OCD ของมึงคือความ OCD ของมึงคือผ้าปูเตียงต้องเรียบไม่งั้นมันไม่นอนความตื่นเช้ามาต้องจัดทุกอย่างเรียบพับผ้าห่มทีวีต้องวางตรงให้สมมาตรแต่จริงๆผมเป็นอยู่แล้วแต่ไม่ได้ผมเป็นเรื่องนี้ดีกว่าไม่ใช่เรื่องเดียวกับโอมสมมติว่าถ้าโอมเป๊ะทางเรื่องทางด้านที่นอนผมจะไปเป๊ะเรื่องที่จัดโมเดลทุกระเบียบของรักของห่วงของสะสมเพราะว่าอย่างผมไปบ้านมันมาเนี่ยผมเห็นแล้วว่าตู้ที่เก็บโมเดลหรือเก็บของต่างๆที่กระจุกกระจี้ที่มันสะสมอะไรอย่างเงี้ยมันวางระเกะระกะซึ่งผมไม่ใช่อย่างนี้แน่นอนใช่คือ OCD กันคนละเรื่องใช่คนละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบนั่งคือแบบก็อ่านในเน็ตอะไรอย่างนี้แหละครับว่าแบบอ่านเท่าที่เราไอ้นี่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าแบบรอบตัวเรามีใครเป็น OCD บ้างหรืออะไรเงี้ยแล้วก็โอมโอมคืออีกนิดนึงโอมจะเป็น perfectionist แล้วนะคือแบบไม่คือโอมไม่ได้แบบว่าต้องการอะไรที่ perfect ในชีวิตโอมไม่ได้เป็นคน perfect แล้วไม่ได้ต้องการอะไรที่ perfect แม้แต่หน้าตาตัวเองก็ไม่ได้ต้องการให้แก้มสองข้างเท่ากันแต่เป็นคนที่แค่เห็นอะไรเบี้ยวจะหงุดหงิดอย่างพวงมาลัยรถมันเอียงนิดนึงผมต้องเอาไปตั้งศูนย์มันนิดเดียวนะมันขับได้มีปัญหาเลยแต่เห็นแล้วแบบหงุดหงิดตลอดทางแค่นั้นแค่มันหงุดหงิดเข้าใจกับรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆต่างๆเราอยากรู้ว่าอย่างตัวณนนท์เองกับปานอย่างเงี้ยความเป็น OCD คือปานน่าจะแบบเยอะกว่าโอ้โหจริงๆปานน่าจะขั้นหนักเลยถ้าผมแบบเป็นแค่ปิ่มๆหรือแบบระดับ1อะไรอย่างเงี้ยปานมันก็คือแบบ8-9เลย8-9เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วถ้าโอมกับปานความ OCD ผมว่าโอมประมาณ6จริงพอผมดูสิ่งไม่ใช่คาแรคเตอร์นะแต่หมายถึงว่าไอความเนี้ยของตัวปานค่อนข้างมีความเหมือนตัวเองนะอย่างแบบเปิดเรื่องมาฉากจัดสีเงี้ยใช่กล่องดินสอสีผมจะเลี้ยงสีอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นด้านที่คล้ายๆกับตัวเราอยู่เหมือนกันครับโอเคกับอีกอันนึงที่เราก็ค้างคาใจเหมือนกันว่าตอนที่ในเซฟเฮาส์ณนนท์คุยเหมือนกันว่าแบบว่าไม่เคยล้างตัวละครไหนได้ 100% ใช่เลยพี่เลยจะถามว่าแล้วที่พี่คุยอยู่เนี่ยมีความเป็นณนนท์กี่เปอร์เซ็นต์มีความเป็นปราณกี่เปอร์เซ็นต์โอ้คำถามนี้ผมไม่รู้ด้วยว่าพี่คุยกับใครอยู่จริงเหรอผมบอกให้ว่าทุกครั้งที่ผมทำงานสมมุติว่าซึ่งผมทำงานผมไม่ได้ทำงานด้านเดียวผมจะทำงานทั้งพิธีกรนักร้องเพอร์ฟอร์มแล้วมีโหมดอื่นอีกอื่นอีกซึ่งเวลาผมทำงานสมมติว่าคาแรคเตอร์ผมพักไว้ส่วนถ่ายละครถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยสมมติพิธีกรอย่างเงี้ยเราโรงเรียนผมเซตคาแรคเตอร์ไว้คาแรคเตอร์นึงลงรายการของตัวเองผมเซตคาแรคเตอร์ไว้คาแรคเตอร์นึงเวลาผมเพอร์ฟอร์มบนเวทีมีคนเพอร์ฟอร์มกับผมจะเซตคาแรคเตอร์นึงเมื่อผมเพอร์ฟอร์มคนเดียวผมจะเซตไว้คาแรคเตอร์นึงเท่ากับสวิชไปเรื่อยๆคือมีตัวตนที่แบบ
ที่เขาเซตไว้อยู่แล้วแล้วพอไปถึงจุดตรงนั้นก็แค่แบบสมมุติว่ามีคนมาถามผมว่าถ้าสมมุติว่านิยามคำว่าณนนท์หรือณนนท์เป็นคนยังไงอะตอนนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้นะผมก็ยังตอบไม่ได้เพราะผมยังไม่สามารถเอาตัวเองออกมาได้คือไม่รู้ว่าผมมันทำงานเยอะจนโอเวอร์โหลดตัวเองหรือเปล่าแต่เข้าใจแต่ผมณตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ผมอาจจะยังเป็นปานอยู่ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อผมออกไปแล้วอะจะยังไงเป็นณนนท์อ่ะเป็นณนนท์คือณนนท์ยังไงวะมันจะเป็นณนนท์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอออกมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดือนหน้าก็เปิดแล้วก็เริ่มเรื่องใหม่ละเริ่มคาแรคเตอร์เรื่องใหม่เราก็ต้องไปจูนเข้าคาแรคเตอร์อื่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เลยเราก็เลยไม่สามารถตอบได้ว่าเราไม่รู้ว่าณนนท์เป็นคนยังไงเราไม่รู้ว่าณนนท์เป็นคนแบบไหนด้วยซ้ำนะตอนนี้เราลืมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเท่ากับว่าณนนท์เป็นคนเทาๆยังไม่รู้คุณว่าคือแบบใช่มีความแบบขุ่นๆหน่อยๆแล้วอะไรในตัวของปราณแล้วกันมันยังติดอยู่ในตัวณนนท์ที่แบบยังไม่หายไปไหนอ่ะที่เอาแบบรู้ได้ที่เอาแบบรู้ได้เห็นได้ชัดว่าแบบนี้คือเก็บความรู้สึกเหรอใช่ก่อนหน้านี้ผมก็เป็นคนประมาณโอมนะที่แบบว่าอะไรรู้สึกอะไรก็พูดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเป็นปานมันก็เก็บมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราคิดมากขึ้นครับโอเคอันนี้คือพี่สงสัยครับและค้างคาใจกับอีกส่วนหนึ่งของโอมพี่ก็สงสัยและค้างคาใจเหมือนกันว่าโอมอ่ะมักจะพูดในเซฟเฮาส์อยู่เสมอว่าโอมเป็นคนเก็บทุกอย่างคือหมายถึงว่าเรียนรู้กับสิ่งที่โอมแสดงแล้วก็เก็บไว้กับตัวเองหมดทุกอย่างครับผมสิ่งที่ผิดพลาดโอมก็ได้เรียนรู้พี่เลยอยากรู้ว่าแล้วตัวของพัดที่โอมแสดงเองอ่ะโอมได้เรียนรู้อะไรจากพัดนะครับเรียนรู้อะไรจากพัดหรอมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาเรียนรู้ว่าแบบเรื่องแบบนี้ถูกเหตุการณ์แบบนี้ถูกแต่มันคือตัวตนบางอย่างของตัวพัดที่มันสามารถลิงก์กับตัวเราได้แล้วเราก็เก็บมาเป็นหนึ่งในความเป็นตัวตนของเรามันตรงข้ามกับณนนท์โดยสิ้นเชิงเลยวิธีการของโอมคืออย่างณนนท์มันจะมีเสร็จแล้วก็ขึ้นนี้เป็นนี้ขึ้นนี้เป็นนี้แต่ของโอมคือโอมผ่านอะไรมาโอมจะทุกอย่างเก็บไว้ที่ตัวเองหมดเลยแต่ไม่ได้เก็บทุกอย่างนะแค่ดึงในส่วนที่แบบสมมติเราผ่านสมมติว่าผ่านซอย2มีอันนี้เราก็เก็บไว้ไปซอย3ต่อมีนี่เราก็เก็บไว้แต่ทุกอย่างก็จะอยู่ในตัวเราแล้วตัวเราก็โตขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนเรียนรู้มากกว่าเลยไม่ได้สามารถตอบเป็นรูปธรรมได้ว่าเรียนรู้อะไรจากตัวพัดมาขนาดนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดมากจากเรื่องนี้กับแค่เพื่อนคาแรคเตอร์พัดคือก่อนหน้าที่ผมจะเป็นตัวพัดอ่ะผมก็มีความมั่นใจตัวเองในระดับหนึ่งมีความแบบทัฟกายประมาณนึงแหละแต่หลังจากจบเรื่องเนี้ยผมค่อนข้างจะเท้าเจาะลงพื้นอ่ะหนักแน่นกับตัวเองหนักแน่นในการยืนไม่ว่าก่อนหน้าเป็นพัดเวลาสมมติยืนต่อหน้าผู้ใหญ่อาจจะแบบมีความทิ้งเท้าอะไรอย่างงี้บ้างหรือว่าแบบยืนแล้วแบบไม่มั่นใจไม่อาจจะเพราะตัวเองไม่หล่อหรืออะไรเงี้ยไม่เกี่ยวไม่รู้แต่ว่าหลังจากจบเรื่องนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหนหรือเราทำอะไรเราจะรู้สึกว่าก็เราเป็นเราอยู่ตรงนี้แน่นๆหนักแน่นอันนี้คือสิ่งที่ชัดมากมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราออกไปเผชิญโลกที่เราประหม่าหรือเรากลัวหรืออะไรเงี้ยคาแรคเตอร์พัดตรงเนี้ยที่เราดูดมามันจะมาส่งผลเราใช่ถ้าสมมติว่าก่อนแค่เพื่อนอาจจะไม่นั่งอย่างนี้ก็ได้อาจจะนั่งแบบได้ครับครับอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันก็แบบก็ชิลขึ้นมันเหมือนเป็นคนแบบมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นใช่ครับเหมือนเท้ามันเจาะลงพื้นเนี่ยไม่รู้ว่าใช้คำว่าอะไรเรียกว่ามีความกดเท้าให้แน่นลงพื้นเคยได้ยินคำนี้มาคำว่าอะไรนะจักระโอเคซึ่งมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นปัญหากับโอมมานานมากแม้แต่เวลาจะขึ้นเวทีหรือว่าจะเจอผู้ใหญ่หรือจะคุยกับใครก็ตามเวลาเราอยู่ในที่ประมาณเราจะแบบพอเท้ามันไม่ปักลงพื้นเราก็กลัวไงแต่พอมันลงไปเมื่อไหร่ปุ๊บทำให้เราพูดได้เป็นตัวเองเป็นธรรมชาติมากขึ้นโอเคครับผมเรามีเรื่องสงสัยว่าแบบเห็น2คนพูดมาอย่างเงี้ยมีวิธีการแบบแก้ปัญหาไงเวลาที่ตัวเองตื่นเต้นมากๆอย่างเช่นต้องขึ้นสเตจแล้วอะไรเงี้ยแต่ละคนคือเลือกวิธียังไงบางคนเขาก็จะแบบโอ๊ยถ้าอย่างเนยเงี้ยตื่นเต้นก็คือเต้นเลยเว้ยคือเต้นตรงนั้นแล้วขึ้นไปมันจะได้แบบโอเคอะหยุดนิ่งกับตัวเองเราให้ณนนท์ตอบก่อนนะเพราะเราไม่ได้ขึ้นสเตจนานมากแล้วอย่างล่าสุดขึ้น Big Mountain เนี่ยครับโอ้ตอนขึ้น Big Mountain นี่มันโคตรฝันเลยโคตรฝันเลยว่าเราแบบจากเด็กที่แบบดู Big Mountain ข้างล่างเป็นคนดูแล้วเราขึ้นไปสเตจอย่างเงี้ยคือผมก็ไหว้แบบว่าไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ยแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้เราบ้านผมเป็นอย่างงี้แม่ผมสอนมาอย่างเงี้ยว่าแบบว่าแบบขอให้แบบว่าช่วยให้มันไปได้ด้วยดีใช่แต่ของผมเองเมื่อเรียนรู้เองก็คือผมก็คือกระโจนลงไป
ก็คือ enjoy กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอะไรเงี้ยแค่มันจะมีคำหนึ่งที่แบบผมจะไม่ได้ว่าได้ยินจากไหนว่าเวทีนี้เป็นของเรามันคือการแบบการ enjoy และการ entertain ทุกคนอะไรเงี้ยถ้าเราสนุกคนดูที่ดูเราก็น่าจะสนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าคำว่าเวทีของเรามันคือเป็นคอของการขึ้นสเตจของผมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมถ้าสมมติว่าผมไม่ได้ขึ้นสเตจผมก็จะเป็นอย่างเงี้ยผมก็จะเป็นแบบกระมิดกระเมียนนิดๆหน่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อหยิบไมค์แล้วขึ้นไปเพอร์ฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอีกแบบนึงใช่ครับโอเคแล้วอย่างโอมอย่างโอมไม่เอาล่าสุดที่ขึ้นละกันมันไกลไปโอเคล่าสุดที่ขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้เลยว่ะล่าสุดที่ขึ้นเวทีใหญ่ๆที่มีคนดูจริงๆนะอันนี้หมายถึงว่าการเพอร์ฟอร์มแบบร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างอะไรก็ได้หรือว่าการพูดอะไรอย่างเงี้ยหรือแถลงข่าวอย่างเงี้ยอยากแถลงข่าวก็ได้น่าจะแถลงข่าวธันวาคมหรือว่าไม่งั้นอย่างงี้มันก็พรีเซนต์หน้าห้องก็ได้ป่ะใช่โอมกำลังจะพูดเลยว่าโอมขอย่อสเกลลงมาแล้วกันในการแบบพรีเซนต์หน้าซูมเลยก็ได้ตอนแรกโอมจะไม่กล้าโอมจะไม่มั่นใจในการทำอะไรอย่างนี้ถ้าไปดูเทปเก่าๆเวลาขึ้นเวทีจะแบบบางทียืนอยู่เงี้ยตลอดเวลาทั้งที่เป็นงานที่เราขึ้นไปรับรางวัลขอบคุณนะครับอยู่เงี้ยแต่หลังจากที่จบคาแรคเตอร์พัดมามันทำให้เรารู้สึกว่าผมต้องรู้สึกว่าผมเอาคนดูอยู่ก่อนผมต้องลิงก์กับคนก่อนไม่รู้แหละว่าวิธีไหนนึกไม่ออกเหมือนกันแต่มันจะมีวิธีอยู่อาจจะใช้คำพูดในการตะล่อมอะไรเงี้ยเพราะผมเป็นคนชอบพูดหาคำพูดเก่งเสร็จปุ๊บอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับผมคือผมต้องเตรียมสิ่งที่ผมจะเพอร์ฟอร์มออกมาอย่างแน่นถ้าสมมติว่าผมจะต้องร้องเพลงผมต้องมั่นใจว่าผมร้องเพลงนี้พอแล้วผมถึงจะมั่นใจในเวทีนั้นต่อให้ผมไปร้องเพลงบนเวทีนั้นแล้วคนเชียร์เยอะมากแต่ผมร้องไม่เพราะยังไงผมก็จะไม่มั่นใจพอจะเก็ตไหมเข้าใจต่อให้คนแบบเพราะมากเลยแต่ตัวเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเพราะจริงๆเราก็จะไม่มั่นใจกับเวทีนี้คือต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองจะขึ้นไปก่อนเนาะคำนี้ดีก็คือผมต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนด้วยวิธีการต่างๆถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้แบบใหญ่โตอะไรอย่างพรีเซนต์หน้าห้องก็แค่มองว่าเพื่อนฟังแล้วใช่ป่ะเพื่อนฟังแล้วใช่ป่ะมีอะไรที่ดึงเพื่อนมาได้แล้วใช่ป่ะโอเคก็พูดก็มั่นใจแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นต้องเป็นเพอร์ฟอร์มก็น่าจะต้องแบบเตรียมเพอร์ฟอร์แมนซ์ของตัวเองมาให้ถึงเหมือนกันดูโอมเป็นคนแบบชอบการวางแผนล่วงหน้ามันเตรียมการวางแผนล่วงหน้าไว้แล้วอะไม่เน้นด้นสดไม่เน้นด้นสดไม่เน้นแบบอิมพอไวส์อะไรอย่างเงี้ยหรอจริงๆโอมเป็นคนเน้นด้นสดแม้แต่งานมหาลัยโอมก็ทำด้นสดทุกงานแต่ว่าถ้าเป็นงานที่ใหญ่แล้วเราจริงจังแล้วเราใส่แบบโฟกัสลงไปมากๆอ่ะที่เราต้องการให้มันออกมาในรูปแบบไหนอ่ะเราจะทำแบบบางทีสมมุติว่าพรีเซนต์งานมหาลัยอย่างเงี้ย10 ครั้งอาจจะมีแค่2 ครั้งที่เพอร์ฟอร์มมาจริงๆแต่มันคือการเพอร์ฟอร์มที่สุดที่สุดที่เราทำแต่อันไหนที่แบบปล่อยก็คือปล่อยเลยใช่โอเคยังสงสัยอีกถามอีกได้ป่ะถามอีกถามได้มาเราอยากรู้ว่าอย่างเงี้ยก็ดูตื่นเต้นกับการขึ้นเวทีเจอผู้คนเนาะแล้วการแบบแสดงเคยตื่นเต้นกันปะสมมติจะเข้าฉากเข้านู่นเข้านี่ถ้าตื่นเต้นใช้วิธีการเดียวกันกับตอนจะพรีเซนต์งานหรือตอนแบบขึ้นเวทีหรือมันต้องใช้กันคนละวิธีแหละเพราะว่ามันคือแบบกับมีอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ของผมวิธีเดียวเลยวิธีเดียวกันเลยคือผมไม่กังวลเรื่อง acting ตัวเองอยู่แล้วผมไม่กังวลเรื่องเซตเรื่องหน้าตาว่าจะหล่อไม่หล่อซีนนี้สิวมีเห็นไม่เห็นผมไม่สนใจสิ่งที่ผมเป็นกังวลอย่างเดียวคือบทถ้าบทมันยาวมากผมจะเพอร์ฟอร์มมาไม่ดีแต่ถ้าบทนั้นเคยซ้อมหรือผมจำได้แม่นแล้วต่อให้ยาวขนาดไหนผมก็จะทำออกมาได้ดีผมมั่นใจแค่นั้นเลยเรื่องบทเรื่องเดียวเลยเพราะเป็นคนขี้เกียจอ่านขี้เกียจจำไม่ชอบอะไรท่องจำไงแต่บทมันต้องจำเข้าใจใช่ครับแล้วอย่างของณนนท์ล่ะพยายามคิดอยู่ว่าล่าสุดที่มันตื่นเต้นกับการแสดงไม่เพราะว่าแบบหลังๆเราผ่านมาหลายเรื่องแล้วแหละโอ้ยพูดอย่างนั้นเลยเหรอ ผมโตมากับหน้ากล้องดีกว่าโอเคผมโตมากับตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยผมถ่ายโฆษณาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ได้มีความเก้อเขินกับกล้องเชื่อว่าสมัยก่อนเพื่อนฉันก็กรี๊ดคุณนะหรือว่าการเขินกับกล้องหรือว่าการเขินในการที่เราจะทำงานกับคนที่ผู้ใหญ่กว่าตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยผมจะไปกับพ่อแม่ตลอดดังนั้นน่ะมันจะได้เจอกลุ่มคนที่อายุมากกว่าเราแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบตั้งแต่เรา10 ขวบเลยเรานั่งคุยกับพี่ๆแบบอายุ30 35อะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติมากสำหรับเราแล้วเหมือนแบบเราตอนเด็กๆเราสมมุติเราไปงานสังคมงานนึงอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเราไม่รู้ว่าเราจะนั่งคุยกับใครแล้วเราเบื่อเมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปนั่งคุยกับพี่เขาว่ามันคืออะไรยังไงเราก็ต้องเล่นกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยมันเลยถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าเราไม่ได้กลัวผู้ใหญ่หรือว่าเราไม่ได้กลัวคนที่อายุแก่กว่า
ในเวการเชิงเข้าหาในเวการเชิงเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมันเลยละลายพฤติกรรมกันเร็วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากับการที่แบบอย่างแบบผู้พันเบิร์ดเราถ่ายผู้พันเบิร์ดอะไรเงี้ยเราก็นั่งคุยเล่นกับผู้พันเบิร์ดแบบเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้มีความเกรงหรือการเก้อเขินอะไรกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยและเมื่ออยู่ในซีนอย่างเงี้ยมันก็คือเราต่างคนต่างทำหน้าที่ของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแค่เราเป็นพาร์ทเนอร์ในซีนนั้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างโอมที่โอมพูดแหละเมื่อเรามั่นใจในสิ่งที่เราเตรียมมามันก็จะเพอร์ฟอร์มได้ดีอย่างในเวของการแสดงก็คือการเตรียมตัวของผมคือไม่ใช่การอ่านบทหรือว่านั่งท่องจำว่าจุดนี้อะไรเราจะเล่นอะไรยังไงเราแข็งแรงในด้านเราเข้าใจในด้านแบ็คกราวด์ตัวละครเราเข้าใจตัวละครทั้งหมดสมมติตอนเทเลไลท์อย่างเงี้ยมีคนทุกคนว่าผมหมดเลยว่าเจ้าชู้3 คนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยผมสามารถดีเฟนต์ให้ตัวละครได้ว่าทำไมตัวละครถึงเป็นอย่างนี้ตัวละครรู้สึกอะไรอยู่ตัวละครคิดอะไรอยู่ตัวละครผ่านแบ็คกราวด์มายังไงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเวกันบ้านจะเป็นในเวนั้นมากกว่ามันจะไม่ได้แบบก็เป็นเหมือนกันไม่ได้แบบนั่งอ่านนั่งท่องนั่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมเป็นคนที่เมื่ออ่านตอนรีทูรอบแรกอ่ะผมจำได้หมดแล้วผมแค่ไปย้ำอีกทีตอนแบบตอนหน้าเซตอะไรอย่างเงี้ยมันวิธีการทำงานมันก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยโอเคใช่กับอีกอันนึงเรื่องเนี้ยมันเน้นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนมันมีอยู่ตอนนึงของเซฟเฮาส์อ่ะอันเนี้ยพี่ดูของณนนท์มีตอนนึงที่ณนนท์อ่ะชนะรางวัลคนเดียวครับแล้วเหมือนแอบนอยใช่จนโอมอ่ะต้องเข้าไปแบบพูดคุยทั้งคู่อ่ะพี่เลยมองว่ามีความดูแคร์และใส่ใจความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเป็นพิเศษอ่ะแต่อันเนี้ยไม่ใช่แค่คู่ของทั้งคู่นะพี่เลยมองว่ากับคนอื่นๆที่เป็นเพื่อนของโอมแล้วก็ของณนนท์เนี่ยเรามีความรู้สึกแคร์และใส่ใจความรู้สึกเพื่อนคนอื่นๆแบบมากน้อยแค่ไหนอ่ะจริงๆผมเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยเพื่อนจริงๆที่ผมรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกับผมขอยกเคสณนนท์ก่อนเลยดีกว่าผมก็ก่อนที่จะถ่ายแค่เพื่อนเนี่ยมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ถูกใจกันในที่นี้คือไม่ชอบขี้หน้าแต่แบบนิสัยมันไม่ตรงกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่วิธีการทำงานมันทำงานด้วยกันได้จนมีวันนึงประมาณคิวแรกๆผมนั่งคุยกับพี่คนนึงคิว2ก็นั่งคุยอย่างเงี้ยก็บ่นสารทุกข์สุขดิบไปจนเขาพูดขึ้นมาประโยคนึงว่ากูว่ามึงรักมันแหละอารมณ์แบบว่าพี่ว่าโอมรักณนนท์แหละผมไม่เคยคิดเรื่องนี้ผมไม่เคยรู้สึกว่าที่ผมกำลังรู้สึกคือผมรักณนนท์ก็พอเขาพูดจบหลังจากวันนั้นผมก็แค่กลับมานั่งคิดกับตัวเองว่าอะไรทำให้เรารู้สึกอย่างนี้วะหมายถึงว่าความแคร์ความใส่ใจอะไรอย่างนั้นอ่ะจนสุดท้ายเราก็ตอบตัวเองได้คือเรามันพูดยากนะที่จะบอกว่ารักในเพื่อนผู้ชายอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเป็นพาร์ทเนอร์กันอ่ะรักแบบรักจริงๆอ่ะมันพูดยากนะนึกออกปะเข้าใจผมก็นั่งคิดจนพอได้คำตอบว่าพอเรายอมรับว่าใช่จริงๆกูรักมึงแหละกูเรสเพคในตัวมึงอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรามองเขาเปลี่ยนไปเราเห็นเขาในสายตามากขึ้นแทบจะตลอดเวลาเลยอย่างในเซฟเฮาส์อย่างเงี้ยผมก็ไปนั่งไล่อ่าน Twitter อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็มีแฟนคลับเขียนมาว่ารู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะโอมกับณนนท์ดูไม่ค่อยคุยกันดูแบบอาจจะดูทะเลาะกันเถียงกันดูอะไรอย่างงี้แต่ทุกครั้งที่มีอะไรเกิดขึ้นกับณนนท์เช่นณนนท์กำลังจะเดินไปที่อื่นโอมจะเป็นคนแรกที่หันไปเห็นหรือแม้แต่โอมกำลังจะตกน้ำหรืออะไรเงี้ยณนนท์จะเป็นคนที่หันมามองแต่ไม่ได้รีแอคอะไรแต่หันมามองด้วยสัญชาตญาณว่ากูแคร์มึงอยู่ตรงนี้ป่าววะมึงเป็นไงบ้างวะไม่พูดเราจะร้องไห้อันนี้พูดจริงแบบคือเก็ทว่ามันเป็นเข้าใจโอ้ยเข้าใจคือมันเหมือนแบบคือมันก็อย่างที่โอมพูดแหละว่าแบบว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้แบบมันมีนิสัยบางอย่างที่แบบว่าคือต่อให้มันเพื่อนกันอ่ะมันไม่มีนิสัยที่มันตรงกันอยู่แล้วอ่ะมันไม่ได้มีนิสัยที่แบบบางทีผมทำมันไม่ชอบมันทำผมไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่แบบว่าคำว่าเพื่อนอ่ะมันเมื่อมันไม่ชอบมันเลยเป็นห่วงว่าไอ้เหี้ยมึงจะไปทำแบบนี้กับใครป่าววะไอ้สิ่งที่มึงทำกับกูอยู่เนี่ยมึงจะไปทำแบบนี้กับคนอื่นหรือเปล่าวะแล้วคนอื่นจะมองมึงไม่ดีป่าววะมันคือห่วงมันไม่ได้แบบว่ากูไม่ชอบแล้วแบบกูเกลียดมึงอ่ะแต่มันเป็นแบบไอ้เหี้ยกูห่วงแล้วแบบไม่รู้ว่ามึงจะแบบมึงไปเผลอทำแบบนี้กับใครหรือเปล่ามันไม่น่ารักนะมึงอะไรอย่างเงี้ยมันคือการแคร์แหละมันคือการแคร์กันแหละว่าคนอื่นจะมองเพื่อนเราคนเนี้ยแบบไหนใช่หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันทำแล้ว
ในการใส่ใจกันและกันนะมันก็คือการที่แบบเป็นห่วงว่าเป็นห่วงแบบทักไปหาเป็นห่วงมันจะเป็นแค่การนึกถึงว่าไอ้เหี้ยตอนนี้มึงทำอะไรอยู่วะมึงเป็นยังไงวะมึงกินอิ่มนอนหลับมึงแฮปปี้ไหมวันนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนเซฟเฮาส์อย่างเงี้ยที่มันมีประเด็นนึงเงี้ยโอมก็เป็นคนที่แบบมันรู้ว่าคือมันรู้ว่าผมเป็นคนเซนซิทีฟอะมันไม่รู้เป็นคนที่ผมรับอะไรหนักๆไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เดินมาแล้วแบบทุกครั้งที่ผมรู้สึกไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยไอโอมไม่เดินเข้ามาเอ้ยมึงยิ้มหน่อยดิยิ้มหน่อยไม่เอาไม่ทำหน้าบึ้งอะไรอย่างเงี้ยคือมันแคร์ความรู้สึกคนรอบข้างอะมันรู้มันเมื่อมันได้กลิ่นว่าผมแม่งไม่โอเคแล้วอะผมแม่งไม่โอเคผมแม่งแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเดินเข้ามาเฮ้ยมึงยิ้มหน่อยมึงยิ้มหน่อยไม่เอานะมันก็จะมากอดอะไรอย่างเงี้ยใช่มันคือแบบไม่อยากให้คนที่เราแคร์จมอยู่กับความรู้สึกที่แบบไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยใช่มันโอมเป็นคนเดียวด้วยถ้าสมมติว่าเป็นคนอื่นอย่างเงี้ยเป็นคนอื่นนะเป็นคนอื่นมันจะเป็นคนแบบเฮ้ยมีอะไรเล่าให้ฟังระบายออกมาไอ้นี่จะซึ่งก็เป็นวิธีที่ดีซึ่งผมก็ไม่เคยใช้วิธีนี้ในการที่จะให้ตัวเองดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยกับการแบบเอ้ยมึงยิ้มหน่อยมึงไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยตอนเซฟเฮาส์มันแบบตอนที่มีประเด็นแล้วแบบว่ามันเดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันทุกอย่างเมื่อทุกอย่างปิดไลฟ์อะไรมันก็เดินเข้ามาเอ้ยมึงยิ้มหน่อยไหนมึงยิ้มให้กูดูหน่อยยิ้มให้กูหน่อยมึงโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยมันคือเป็นการห่วงในทุกๆอย่างเข้าใจห่วงแบบมันมีคำนึงที่ผมเคยพูดไปว่ามันโซลเมทอะมันคือแบบจดค่ะจดค่ะนักเรียนมันคือผมเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าสมมติว่าผมจะตายแทนใครคนใดคนหนึ่งเพื่อนของผมได้มี2คนที่ผมจะตายแทนได้คือโอมกับชิมอนมันเป็นกลุ่ม3คนที่มันแบบแม่งคุยกันน้อยมากเลยนะแม่งคือผู้ชายแบบผู้ชายจ๋าแบบจ๋าเลยอะแม่งไม่มีแน่นอนที่แบบทักไปเฮ้ยมึงทำอะไรอยู่วะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแค่แบบสักพักคิดถึงมาก็โทรมาเฮ้ยมึงได้ข้าวป่ะเอ้ยทำอะไรอยู่โทรมากวนตีนอะไรอย่างเงี้ยมันคือกลุ่มที่มันแบบไม่มีหรือไม่มีอะไรเจือปนเลยอ่ะแม่งคือรักแบบรักชิบหายอ่ะผมพูดได้ว่าถ้าผมตายแทนใครได้อ่ะผมตายแทนชิมอนกับโอมเท่านั้นอ่ะโอเคลึกซึ้งเลยไปไม่ถูกเลยยังไงดีพี่ขอตัดแล้วกันนะแต่ว่าถ้าถามเนยอย่างเงี้ยเนยก็มองว่ามันแบบมันน่ารักคือน่ารักนี่ไม่ได้หมายความว่าเนยฟินแบบอุ๊ยเขาจิ้นกันอย่างงี้ด้วยนะหมายถึงว่าเราเข้าใจ relationship ของเพื่อนอะไรเงี้ยซึ่งแบบเรารู้สึกว่าทุกคนที่สมมุติเรามีเพื่อนสนิทอ่ะเราก็จะมีโมเมนต์เนี้ยที่แบบเฮ้ยไม่ต้องคุยกันทุกวันแต่ว่าเราแบบเป็นห่วงกันตลอดแค่แบบเฮ้ยโอเคไหมถ้าไม่โอเคโทรมาได้เลยเว้ยเรายินดีที่จะแบบอยู่ตรงนั้นแบบมีอะไรก็แค่โทรมาคอยซัพพอร์ตซึ่งกันและกันอยู่ผมรู้สึกว่าผมกับโอมันคือความสัมพันธ์ที่แบบไม่ต้องดีทั้งคู่อ่ะแต่พร้อมจะโตไปด้วยกันและเรียนรู้ไปด้วยกันใช่แค่เป็นตัวเองไม่ได้ต้องมาแบบว่าทำให้เขาถูกใจหรือว่าเขาต้องทำให้เราถูกใจเราแค่ต่างคนต่างยอมรับในเนเจอร์ของกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันผมรู้ว่านิสัยโอมเป็นยังไงโอมรู้ว่านิสัยผมเป็นยังไงแล้วก็แค่หาจุดตรงกลางว่าอยู่ด้วยกันยังไงวะในเรามารักกันแล้วเนี่ยอยู่ด้วยกันยังไงวะตรงไหนที่มันไม่ดีเนี่ยตรงไหนที่มันไม่ดีเราจะเตือนกันยังไงวะใช่ครับอันนี้คือโทษฐานที่รู้จักกันและโทษฐานที่รักกันโอ้ยแฟนขับจิ้นไม่หยุดแล้วตอนนี้รับรองเลยแบบแน่นอนจริงๆพี่ไม่สงสัยแล้วคือคำถามคือพี่เตรียมทิ้งได้เลยอ่ะพี่ทิ้งเลยตอนนี้ใช่ก็หนูถึงถามว่าแล้วไปไงต่อไม่ไปแล้วไม่มีแล้วตัดประเด็นได้เลยตัดประเด็นได้เลยเปลี่ยนได้เลยสวิตช์ได้เลยครบถ้วนเรามาเข้าสู่ TMI ของเราอ่ะอยากรู้ว่ามันคือ bad buddy เนาะใช่ครับมันคือตรงตัวเลยเพื่อนที่แย่เพื่อนที่ไม่ดีเพื่อนที่เพื่อนที่ไม่ดีที่เลยอยากรู้ว่านิสัยเพื่อนแบบไหนที่โอมกับณนนท์ไม่ชอบเมื่อก่อนนะไม่มีเหมือนกันเมื่อก่อนรู้สึกว่าไม่มีแต่เมื่อเราโตขึ้นเราผ่านหลายๆอย่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีคนเข้าหาเรามีคนเข้ามาแล้วเข้าออกไปอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าเราต้องมีกำแพงไว้นิดนึงเพื่อรักษาความรู้สึกเราอ่ะอย่างแบบเพื่อนแบบในแบบที่ผมไม่ชอบเลยคือเพื่อนที่แบบเรียกว่าอะไรอ่ะหน้าไหว้หลังหลอกอ่ะหน้าไหว้หลังหลอกมันคือแบบเพราะผมอ่ะเป็นคนผมกับโอมอ่ะเป็นคนที่จริงใจเป็นคนที่จริงใจแบบถ้าสมมติมึงเข้ามาแล้วแบบโอมอาจจะดูเชิงก่อนแต่ผมเป็นคนที่ถ้าใครเข้ามาผมถลำไปเลยอ่ะคือกูรักมึงอ่ะมึงรู้ทุกเรื่องของกูได้สบายใจสมมติถ้ากูรู้สึกสบายใจเมื่อไหร่กูสามารถเล่าให้มึงฟังได้ทุกอย่างเลยอ่ะโดยไม่ได้มีการคิดหรือว่าอะไรสักอย่างว่า
เมื่อเขาจะกลับมาทำร้ายเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าสมมติว่าพ่อบอกไม่ชอบก็คือแบบแล้วซึ่งมันก็แก้ไม่หายด้วยนะความแบบความเชื่อใจคนง่ายๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือแค่ไม่ชอบคนที่หน้าไหว้หลังหลอกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเอาเราไปพูดไม่ดีหรือแบบไม่ดีกับเรารับหลังเพราะเราเป็นคนที่ไม่เคยคิดร้ายกับใครแล้วเราไม่เคยคิดร้ายกับใครเลยอ่ะแล้วเราแบบเป็นคนให้ใจทุกคนที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยใช่โอมล่ะครับคล้ายๆกันคล้ายๆกันผมให้ใจกับทุกคนทุกครั้งที่ได้เจอแต่ว่าก่อนที่ผมจะให้ใจก็จะต้องทำลายกำแพงบางอย่างของผมเข้ามาให้ได้ก่อนแต่เมื่อเข้ามาแล้วผมให้ใจไปแล้วอ่ะอย่างที่บอกอย่างที่ณนนท์เล่าเลยเวลาผมพูดอะไรผมก็จะพูดหมดเลยสมมุตินะถามเรื่องค่าตัวผมก็ตอบเป็นตัวเลขเลยนะไม่มานั่งปิดบังด้วยไม่มีเหตุผลอะไรต้องมาปิดบังแต่ไม่ได้อวดไม่ได้อะไรนะก็แบบก็ถามก็ตอบอย่างจริงใจไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนตัวเลขอะไรด้วยแต่ว่าคือเราให้ใจไปหมดแล้วแต่ยังอาจจะด้วยความที่เราเวลาเราเลือกที่จะbreak the wall กับใครอ่ะเราค่อนข้างอ่านขาดประมาณนึงเลยไม่มีเคสที่ย้อนกลับมาหาเราครับใช่แต่ถามว่าถ้าไม่ชอบแบบไหนก็คงนั่นแหละคนที่จะย้อนกลับมาด้วยผลประโยชน์ด้วยอะไรก็ตามแต่หรือว่าด้วยความไม่จริงเพราะว่าเราจริงกับทุกคนโอเคชัดมากเราจะมี1 minute challenge เป็นช่วงของเราเป็น speed quiz ถามเร็วตอบเร็วครับให้เลือกฝั่งระหว่างฝั่งเด็กสถาปัตย์กับเด็กวิศวะเฮ้ยผมเลือกถาปัตย์ได้เด็กวิศวะเฮ้ยผมแต่งตัวเหมือนนะผมวันนี้คือแบบสีเหมือนกันเลยอันนี้คือคอนเซปต์ของเรื่องใช่ไหมใช่ตั้งใจเลยณนนท์เลือกฝั่งมาฝั่งสถาปัตย์1 minute challenge ของณนนท์เริ่มโชคดีที่สุดในปีนี้มันปีนี้เหรอปีนี้แค่เพื่อนครับโอเคยิ้มให้กับเรื่องอะไรมากที่สุดในปีนี้ยิ้มให้กับทุกสิ่งรอบตัวครับโอเคเพลงที่ฟังบ่อยที่สุดในปีนี้เหรอแค่เพื่อนมั้งช่วงหลังฟังไม่จริงๆเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบมันมีโปรเซสไงแล้วเราได้ยินเพลงนี้ตั้งแต่แบบก่อนเปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบเพลงทุกอย่างมันเสร็จแล้วเพื่อเราก็เลยฟังแล้วเราฟังตั้งแต่เดโมจนแบบฟังเป็นเสียงเราดาบแรกที่แบบร้องไม่ดีด้วยแล้วก็จนมันเป็นดาบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่เราเลยรู้สึกเรารักเพลงนี้มากครับแฟชั่นที่ชอบที่สุดในปีนี้ฮูดครับใช่ฮูดกางเกงวอร์มครับเสียเงินกับเรื่องอะไรเยอะที่สุดในปีนี้ของเล่นครับของเล่นโมเดลเกมครับครับทักษะที่ได้เรียนรู้ใหม่ในปีนี้โอ้ยยังไม่มีเป็นรูปธรรมเลยยังไม่ได้รีแคปกับตัวเองประจำปีเลยอ่ะยังไม่รู้เลยอ่ะโอเคคำถามเดียวกันป่ะเนี่ยไม่คำถามยากอ่ะเอาดันเลือกฝั่งสถาปัตย์เรามาเลือกฝั่งวิศวะนะน้องโอมนะทำไมอันนี้ชอบภูเขาทะเลนี่อันนี้คืออะไรอันนี้คือแบบว่าตอบให้ได้เยอะที่สุดภายใน1 นาทีไม่ตอบรู้สึกอะไรกับประโยคเนี้ยตอบเลยโอเคของโอมนะ1 minute challenge ของโอมเริ่มเรื่องอบอุ่นหัวใจที่สุดในปีนี้บอกไม่ได้ครับรอเล่นจริงๆก็นี่แหละการที่แบบว่าได้รู้ว่าจริงๆแล้วเรารักใครสักคนจริงๆโอเคคนที่อยากขอบคุณที่สุดในปีนี้ขอบคุณณนนท์อันนี้จริงจังคำพูดติดปากที่สุดในปีนี้ขอบครับเหนื่อยที่สุดในปีนี้ไม่มีนะโอ้ให้เวลากับเรื่องนี้มากที่สุดในปีนี้ร่างกายเซอร์ไพรส์ที่สุดในปีนี้เป็นปีที่เติบโตมากเติบโตแบบก้าวกระโดดโอเคโอ้ยลุ้นมากเลยอ่ะลุ้นโอมมากเลยทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมอ่ะคือโอมมีความจริงจังอ่ะเวลาอยู่ในเซฟเฮาส์อ่ะพี่ก็เลยรู้สึกว่าคำถามแบบเนี้ยคนที่น่าจะคิดอ่ะน่าจะเป็นณนนท์แต่โอมอ่ะคิดกับคำถามคือถ้าเวลาเปิดโหมดจริงจังเมื่อไหร่ที่ไม่เล่นเลยผมจะคิดมันจะไม่ได้คิดอย่างเนี้ยแต่มันจะต้องกว่าจะผ่านจากตรงนี้แล้วมันต้องลงมาตรงนี้ก่อนแล้วเวลาผมตอบผมใช้ใจตอบกับทุกเรื่องเลยโอเคเรามาสู่อีกอันนึงคือ3สิ่งที่ได้เรียนรู้ในปีนี้ครับไม่ต้องอธิบายยาวนะขอรีแคปสั้นๆว่าปีเนี้ยได้เรียนรู้อะไรบ้างฟังของณนนท์ก่อนคือผมอะเริ่มสับสนว่าเหตุการณ์ที่แบบผมจดจำอะมันคือปีนี้หรือเปล่าฮะเพราะมันคือ3ปีมันคือ2มันใกล้ๆอย่าง Big Mountain อย่างเงี้ยถ้าย้อนกลับไปปีกว่าปีครึ่งแบบจะเกือบ2ปีแล้วอะก็เลยแบบเอ๊ะเลยไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันคือปีนี้หรือเปล่าเวลามันผ่านไปเร็วนะปีนี้อันนี้เดือนอะไรนะกำลังจะสิ้นปีกำลังจะวันเกิดนายแล้วครับครับกำลังจะสิ้นปี3สิ่งที่ได้เรียนรู้สึกอะไรตอบมาเลยได้เรียนรู้จากโอมเลย1เรื่องวินัยครับก็พยายามปรับ
คือผมเป็นคนที่แบบมีความเป็นศิลปินจ๋าแบบจ๋ามากๆถ้าไม่มีอารมณ์คือไม่ทำถ้าสมมติว่าจะทำอย่างนึงแล้วแบบว่าอยู่ดีแบบไม่มีอารมณ์ทำอ่ะไม่ทำคือเหมือนเราเป็นศิลปินเราจะใช้อารมณ์ทุกอย่างในการรังสรรค์มันออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อเราไม่มีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ทำแต่บางอย่างเรารู้สึกว่ามันจำเป็นต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเราอย่างฟิตเนสอย่างผมไม่ได้ฟิตเนสเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็บางแล้วมันพ่วงไปด้วยหลายๆอย่างในงานของผมเองงานอะไรเองผมรู้สึกว่าน่าจะต้องมีวินัยให้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับกับโควิดล่ะน่าจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างไหมการติดโควิดของตัวเองเมื่อกี้เนี่ยที่ทิ้งไว้อะไม่มีอะไรไม่แน่ไม่นอนเลยนี่คืออย่างที่2แต่มันคือสิ่งที่มันรู้ตั้งนานแล้วอะมันสิ่งที่มันเรียนรู้ตั้งแต่แบบตั้งแต่เรา16ตั้งแต่แบบอะไรอย่างเงี้ยเรามีเหตุการณ์ที่ทำให้เราเห็นได้ชัดว่าไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ครับถ้าสมมุติว่าเด็กวัยผมเด็กวัยผมไม่รู้นะว่าคนอื่นจะเป็นยังไงแต่ผมเท่าที่ผมรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ผมจะแบบสมมุติว่าผมมีเรื่องอะไรบางอย่างมีเรื่องเครียดจากเรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะหาอย่างอื่นทำครับในปีนี้ผมรู้สึกว่าการยอมรับก็เป็นอีกทางหนึ่งที่น่าสนใจยอมรับและอยู่กับมันเรียนรู้ไปกับมันรู้วิธีการดีลกับมันแล้วก่อนหน้านี้ถ้าผมมีเรื่องเครียดอะไรผมจะแบบหาเพื่อนหาอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ผมกลับไปกอดแม่ผมกลับไปนั่งเล่าให้แม่ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่หรือแบบเราแค่กลับไปกินแบบเรากลับไปกินข้าวฝีมือแม่เราแบบเราแฮปปี้ขึ้นเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยจากที่แบบเราดาวๆหรือเราคิดเครียดอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมแปลกใจว่ามันมาเร็วกว่าที่คิดครับเพราะผมรู้สึกว่าโมเมนต์เนี้ยผมน่าจะแบบแก่กว่านี้อีกสักพักเลยอ่ะเพราะผมแบบแต่กับการแบบว่ามันมาในอายุเท่าเนี้ยซึ่งมันแบบแปลกใจที่มันมาเร็วครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องที่3เหรอฉันลุ้นมากหนูก็ลุ้นหนูรู้สึกว่าหนูกั้นหายใจด้วยไม่ใช่อะไรผมรู้สึกว่าย้อนแย้งนะผมอันนี้คือสิ่งที่ย้อนแย้งในตัวผมรู้สึกว่าการทำงานต้องทำกันเป็นทีมทำคนเดียวไม่รอดแต่บางทีที่เราแย่เราหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีอยู่คนเดียวก็ดีไม่ย้อนแย้งนะในความรู้สึกพี่ไม่ย้อนแย้งอย่าง MV จักรวาลต่างๆที่ผมกำกับเองอะไรเงี้ยทุกอย่างดึงมาที่ผมหมดเลยอะไรเงี้ยผมดึงมาทำเองหมดเลยพ็อปสตอรี่บอร์ดสตอรี่กำกับหรือโค้ดแอคติ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างหรือว่าแมเนจต่างๆผมก็ดึงมาหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยกับการแบบว่าอันนี้น่าจะเจาะจงที่สุดก็คือเราไม่ต้องทำได้ทุกอย่างเพราะก่อนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าผมควรจะทำได้ทุกอย่างโอเคสมมติอย่างโปรดักชันอย่างเงี้ยผมควรรู้ทุกตำแหน่งว่าแต่ละตำแหน่งทำอะไรบ้างแต่ละตำแหน่งไม่ต้องทำอะไรหรือแต่ละตำแหน่งต้องมีความสามารถแบบเอกอู่ทางด้านไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยปีนี้ผมรู้สึกว่าเป็นปีที่ผมไม่ต้องทำได้ทุกอย่างครับใช่ก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าต้องทำอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกว่าแล้วรู้สึกว่าเป็นวงดนตรีเรารู้สึกว่าเราต้องเล่นได้ทุกอันเราต้องเล่นได้เราในแบรนด์นึงเราต้องเล่นได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่กับการแบบว่าเราแค่โฟกัสในสิ่งที่เราทำได้แล้วทำได้ดีอย่างเดียวไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับโอเค3 สิ่ง3 สิ่งของโอมครับผมก็นั่งคิดใช่ป่ะพอณนนท์พูดมันก็ลืมเพราะเสียงณนนท์มันก็อยู่ในหัวตลอดอันนี้ว่าสิ่งแรกที่ได้เรียนรู้ในปีนี้ก็คือความสุขเล็กๆความสุขง่ายๆที่เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเองอันนี้ด้วยใช่ไม่ต้องหาอะไรไกลเลยเราแค่อยากออกกำลังกายเราก็ไปออกกำลังกายแค่นั้นเองสิ่งที่2คือครอบครัวครับมันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราได้กลับไปอยู่กับครอบครัวกลับไปอยู่ในห้องนอนตัวเองกลับไปอยู่ในบ้านของตัวเองมันเกิดการที่ผมรีโนเวทห้องนอนตัวเองมันเกิดการที่ผมได้ใช้ชีวิตอยู่กับน้องชายผมมากขึ้นพาน้องไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยจากที่ผมแบบจากต่อยกับน้องไม่ชอบขี้หน้าอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าอยู่ดีๆตอนนี้ก็เป็นพวกเดียวกันเฉยเลยรักกันพ่อแม่อย่างเงี้ยแคร์ตลอดอยากกลับไปหาอยากอะไรอย่างงี้อีกสิ่งหนึ่งความพัฒนาในหน้าที่การงานรูปแบบงานที่ยากขึ้นความแตกต่างของงานที่จริงๆจะบอกว่ามันเป็นแนวเดิมก็ได้นะไม่ได้เดิมขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าเราจะทำยังไงให้มันแตกต่างมันไม่ได้เดิมแบบเดิมแต่หมายถึงว่ามันก็เป็นช่องที่เราเคยเล่นมาแต่เราจะทำยังไงให้มันมีเอกลักษณ์ขึ้นมาเราจะต้องเรียนรู้เราจะต้องทำการบ้านกับงานยังไงก็คือสิ่งที่เรียนรู้จากงานโอเคตัวเองครอบครัวการงานครับมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดได้
ผมอยากดูครอบครัวให้ดูแลครอบครัวให้มากขึ้นที่เป็นแบบนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เอาใครเลยเราแบบพ่อแม่จะยื่นมือเข้ามาช่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ผลักออกเพราะเราเหมือนตอนนั้นเรารู้ตัวว่าอารมณ์เราไม่นิ่งใครเข้ามาก็คือโดนเราฟาดหางใส่หมดเลยก็เลยคิดว่าเราอยากดูแลให้มากขึ้นกว่านี้อะไรสุดท้ายจริงๆหนึ่งสิ่งที่อยากทำในปีหน้า New Year Resolution ของตัวเองความตั้งใจในปีหน้าอยากทำอะไรให้สำเร็จครับของแต่ละคนมึงเริ่มก่อนบ้างสิเริ่มโอมบ้างชัดมากครับอันนี้ผมอยากซื้อบ้านให้ได้จริงๆพอพูดในเซฟเฮาส์อยู่ว่าคือจริงๆบ้านก็มีอ่ะก็อยู่กับที่บ้านได้แต่แค่อยากแบบเป็นพื้นที่ของตัวเองสมมติง่ายๆอยากเลี้ยงหมาอย่างเงี้ยจะได้ซื้อหมาได้โดยที่ไม่ต้องรู้สึกอะไรอย่างงี้แค่อยากมีบ้านอย่างน้อยแบบแค่นั้นแหละอยากมีบ้านโอเคณนนท์นะครับอยากมีบ้านเหมือนกันแต่ต่อไปก็กลัวจะซ้ำก็เลยพยายามคิดอันใหม่ให้อยู่แป๊บนึงนะพี่อย่างงี้อยากปิดอัลบั้มครับอยากลอนช์ออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าคือเราประกาศไปนานแล้วแหละแฟนคลับเรากลุ่มนึงที่แบบอยู่กันมานานก็อาจจะรู้ว่าแบบว่าเราวางแผนว่าเราจะทำอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบมีงานนู้นงานนี้อะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่ได้โฟกัสกับมันจริงๆก็คิดว่าอยากปิดสักทีครับก็อยู่กับมันมานานแล้วเหมือนกันก็ใกล้เสร็จมานานแล้วในปีหน้าจะได้ฟังใช่ไหมหมายถึงว่าทุกอย่างคาดว่าเนาะถ้านนท์ลุกจากเตียงได้ครับไม่ถ้ามันไม่ได้อยู่ที่ว่ากูลุกจากเตียงได้ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรอย่างโควิดอย่างเงี้ยกูก็ไม่ได้กูไม่ได้กูไม่ได้มีอารมณ์มานั่งแต่งเพลงในช่วงโควิดที่แบบตอนแรกกูก็คิดว่าแบบว่ากูเข้าโรงพยาบาล14 วันเนี่ยกูต้องได้สักเพลงมันได้เพลงนึงแหละแต่มันก็จิตวิญญาณมันคือศิลปินน่ะมันคือเราไม่ได้แบบสามารถแบบเรามานั่งตะบี้ตะบันทำให้มันเสร็จได้อะไรเราต้องแบบมันเหมือนแบบเราทำอาหารอ่ะเราต้องแบบค่อยทำของหวานอย่างเงี้ยมันต้องค่อยๆทำเราต้องละเมียดกับมันเราต้องแบบเราต้องอะไรอย่างเงี้ยมันถามว่ามันทำรีบๆทำได้ไหมทำได้นะแต่มันก็อาจจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้มันดีที่สุดในภาพที่เราเห็นไว้อะไรได้ครับไม่ได้กดดันครับรอฟังแล้วกันให้มึงฟังไปตั้งหลายเพลงแล้วมึงจำได้หรือเปล่าเนี่ยฮะโอเคสำหรับรายการวันนี้ก่อนไปให้ฝากผลงานครับชัดหน่อยนึงแล้วกันชัดหน่อยนึงให้นิดเดียวนะอันนี้คือวันไหนครับออนเดือนธันวาวันที่เท่าไหร่ครับ14ฝากอันนี้ก่อนเลยครับว่าแค่เพื่อนผมว่าน่าจะอยู่กันถึงปีหน้าเลยแล้วก็ฝากด้วยแล้วกันครับเพราะว่าก็อย่างที่เราพูดทุกที่ว่าแบบว่ามันเป็นงานที่เราทุกคนไม่ใช่นักแสดงอย่างเดียวอย่างเงี้ยทีมงานเป็นงานแบบงานปล่อยของอ่ะเป็นงานแบบงานที่ทุกคนตั้งใจทำด้วยใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามว่าแบบมันมีเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีให้ทุกคนได้มีความสุขและทุกคนจะได้เห็นด้วยว่าแบบทีมงานของไทยอ่ะมันก็ไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกครับทุกคนก็ตั้งใจทำด้วยใจจริงๆเนี่ยครับโอเคสำหรับครับผมฝากแค่เพื่อนครับเพื่อนครับแต่ว่าฝากธรรมดาก็จะธรรมดาไปขออนุญาตนะครับผมมีซีนนึงน่าจะใกล้ๆกับอาทิตย์ที่ออนแล้วแต่ยังไม่ออนเป็นซีนที่ผมไม่เคยเอาความสามารถนี้ไปโชว์ที่ไหนแล้วผมค่อนข้างภูมิใจกับสิ่งที่จะนำเสนอนี้มากประมาณอันนี้จริงครับอันนี้เป็นค่อนข้างภูมิใจมากๆเป็นคนที่นั่งดูอยู่ข้างล่างแล้วบอกได้คำเดียวว่าเป็นซีนที่พอสั่งคัดปุ๊บผมวิดีโอคอลไปหาพ่อผมแล้วน้ำตาไหลว่าสิ่งที่ป้าอยากให้ทำอ่ะผมได้มาใช้แล้วนะสิ่งนี้ผมบอกว่าอยากรู้ทิ้งท้ายได้ดีอยากรู้ครับสิ่งนี้ผมบอกเลยว่าที่สุดผมนั่งดูข้างล่างผมปรบมือให้มันโอเคได้ปล่อยทีเซอร์แรงไม่ไหวตอนนี้ผมบอกเลยว่าผม standing ovation ให้มันเลยโอเคเราขอบคุณครับเพื่อนที่มาวันนี้ก็ขอบคุณโอมแล้วก็ณนนท์ด้วยนะคะขอบคุณมากครับขอบคุณนะคะโอเคเป็นปีที่สมบุกสมบันของทั้งคู่จริงๆแล้วก็เห็นถึงมิตรภาพของเพื่อนทั้งคู่จริงๆว่าเขารักกันแค่ไหนก็โทษฐานที่รู้จักกันเนาะก็ขอให้รักกันฉันเพื่อนแบบนี้ตลอดไปเป็น friendship forever นะครับผมขอบคุณมากครับโอเคครับก็ยังไงสามารถติดตามฟังของคนอื่นๆได้เราจะมีแคมเปญตัวของ
ปีนี้สอนให้ฉันรู้ว่าอยู่อีก8คนมีนักแสดงมาร่วมพูดคุยกับเราเนี่ยแหละก็สามารถติดตามกันได้เนาะใน EP อื่นๆก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังนะครับก็ยังไงอย่าลืมติดตามรายการเวอร์ไวโลกทั้งใบให้วายอย่างเดียวนะคะครับผมในทุกวันอังคารนะครับทุกช่องทางของ Salmon Podcast ใช่ครับสำหรับวันนี้ผมพีดีบีตั้มและโคโฮสน้องเนยนะคะรวมถึงโอมกับณนนท์ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับWorldwide Podcast โลกทั้งใบให้วายอย่างเดียว